อันนี้เป็นบ่อปลาทับทิมครับอันนี้เป็นบ่อปลาในกับปลานิลปลาลมเนาะ2ตัวปลาทองอันนี้เป็นบ่อปลาทับทิมเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นปลาดุก2ตัวเพิ่งเปลี่ยนน้ำเมื่อวานนี้ครับอันนี้เป็นบ่อกระเป๋าตีน้ำเอาไว้วันนี้ก็มารีวิวฟาร์มนะครับแค่นี้ครับฝากกดติดตามด้วย